ที่หน้าเทศบาลสันโป่งเนอะดูดูอันนี้เซเว่นหน้าสันโป่งแล้วดูพอตั้งหลังลืมเอาไม้เซลฟี่ไหมดูครับดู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 จะไกลตัดหรอจะไกลตัดหรอพูดไปเลยหรอจะไกลก่อนจะไกลในรถหรอเอาอีกไปวางหรอ หน้าเทศบาลสันโป่งดูดูครับดูครับดูถึงดูใกล้ๆละจัดหน้าเทศบาลสันโป่งดูความเสียหายดูความเสียหายครับหน้าเทศบาลสันโป่งหน้าเทศบาลสันโป่งนะครับดูนี่ป้อมของเปิ้ลอันนี้ของเคอรี่นะครับเคอรี่ดู